ไฟไหม้ตึกสูงฮ่องกงครั้งประวัติศาสตร์เพลิงลามหลายอาคารดับแล้วนับ10 รายเกิดเหตุเพลิงไหม้ครั้งใหญ่เผาผลาญอาคารพักอาศัยสูงหลายแห่งในโครงการที่พักอาศัยหว่องฟุกคอร์ดเขตไทโปทางตอนเหนือของฮ่องกงเมื่อวันพุธที่ 26 พฤศจิกายนส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 14 รายและบาดเจ็บอีกหลายสิบคนขณะที่เจ้าหน้าที่ต้องต่อสู้กับการควบคุมเพลิงที่ลุกลามอย่างหนักเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้ต่อสู้กับเปลวเพลิงสีส้มไปจนถึงช่วงค่ำเนื่องจากมีควันสีดำหนาทึบลอยออกมาจากอาคารสูง 32 ชั้นซึ่งถูกห่อหุ้มด้วยนั่งร้านไม้ไผ่และตาข่ายก่อสร้างสีเขียวสาเหตุของเพลิงไหม้ยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดในทันทีความท้าทายในการควบคุมเพลิงในที่สูงหน่วยงานดับเพลิงเปิดเผยว่าพวกเขาพยายามอย่างหนักในการเข้าถึงชั้นบนของอาคารเนื่องจากความร้อนที่รุนแรงและการควบคุมเพลิงยิ่งยากลำบากขึ้นเมื่อเข้าสู่ช่วงกลางคืนอาคารที่เกิดเพลิงไหม้เริ่มต้นที่โครงการที่พักอาศัยหว่องฟุกคอร์ดซึ่งมีอพาร์ตเมนต์สำหรับพักอาศัย 2,000 ยูนิตประกอบด้วยอาคาร 8 บล็อกกรมบริการดับเพลิงระบุว่ายังไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนเกี่ยวกับจำนวนผู้ที่อาจยังติดอยู่ภายในอาคารอย่างไรก็ตามมีประชาชนจำนวนมากที่อยู่ในอาการตกใจและร่ำไห้เฝ้าดูควันที่พวยพุ่งออกมาจากโครงการที่พักอาศัยจากทางเดินใกล้เคียงยอดผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บผู้อำนวยการกรมบริการดับเพลิงกล่าวว่ามีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงรวมอยู่ในกลุ่มผู้เสียชีวิต 14 รายและมีผู้ได้รับบาดเจ็บมากกว่า 16 คนกรมดับเพลิงได้รับรายงานเมื่อเวลา 14:51 นาทีว่าเกิดเพลิงไหม้ที่หวังฟุกคอร์ดและได้ยกระดับเป็นสัญญาณเตือนภัยระดับ 5 ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของฮ่องกงในเวลา 18:22 นาทีลมที่พัดแรงได้โหมกระพือเปลวเพลิงทำให้ไฟลุกลามไปยัง7ใน8บล็อกของโครงการที่พักอาศัยดังกล่าวมีรายงานว่ามีการพบโครงนั่งขาร่วมหล่นลงสู่พื้นขณะที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงกำลังต่อสู้กับไฟการตอบสนองจากรัฐบาลและผู้บริหารสูงสุดนายจอห์นลีผู้บริหารสูงสุดของฮ่องกงได้เรียกประชุมฉุกเฉินในช่วงเย็นวันพุธและกล่าวว่าทุกหน่วยงานของรัฐบาลกำลังให้ความช่วยเหลือผู้อยู่อาศัยที่ได้รับผลกระทบจากเหตุเพลิงไหม้โดยให้ความสำคัญกับความปลอดภัยและความเป็นอยู่ที่ดีของสาธารณชนประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนได้เรียกร้องให้มีการใช้ความพยายามอย่างเต็มที่เพื่อดับเพลิงและลดความสูญเสียให้เหลือน้อยที่สุดกระทรวงคมนาคมของฮ่องกงได้แจ้งว่าเนื่องจากเหตุเพลิงไหม้ทำให้ถนนไถโปซึ่งเป็นหนึ่งใน2ทางหลวงสายหลักของฮ่องกงถูกปิดและมีการเบี่ยงเส้นทางเดินรถบัสนอกจากนี้สำนักการศึกษาของเมืองยังระบุว่าจะมีการปิดโรงเรียนอย่างน้อย6แห่งในวันพฤหัสบดีเนื่องจากเหตุเพลิงไหม้และปัญหาการจราจรประธานาธิบดีจีนสีจิ้นผิงออกมาแสดงความเสียใจต่อการเสียชีวิตและผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุเพลิงไหม้พร้อมทั้งเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่พยายามอย่างเต็มกำลังในการดับเพลิงและลดความสูญเสียให้เหลือน้อยที่สุดความกังวลเกี่ยวกับนั่งร้านไม้ไผ่และประวัติเหตุการณ์ร้ายแรงเหตุการณ์ครั้งนี้ถือเป็นเหตุเพลิงไหม้ที่เลวร้ายที่สุดในฮ่องกงนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ที่อาคารพาณิชย์ใจกลางเกาหลุนเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2539 ซึ่งมีผู้เสียชีวิต 41 คน เพลิงไหม้ครั้งนั้นพบว่าเกิดจากการเชื่อมระหว่างการปรับปรุงภายในอาคารปัจจุบันฮ่องกงเป็นหนึ่งในสถานที่ที่สุดท้ายในโลกที่ยังคงมีการใช้นั่งร้านไม้ไผ่อย่างแพร่หลายในการก่อสร้างแม้ว่ารัฐบาลจะเริ่มดำเนินการยกเลิกการใช้นั่งร้านไม้ไผ่ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยโดยกำหนดให้งานก่อสร้างภาครัฐ 50% ต้องเปลี่ยนไปใช้โครงโลหะแทนเลิกด่วน 5 สไตล์อาหารเช้ายอดฮิตที่ทำร้ายสมองทั้งเร่งแก่ ความจำแย่ และเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งสมองใช้พลังงานสูงถึง 20% ของแคลอรี่รวมที่ร่างกายได้รับในแต่ละวันมื้อเช้าจึงเป็นแหล่งกลูโคสและสารอาหารสำคัญที่ช่วยให้ระบบประสาททำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพการเลือกอาหารเช้าที่ไม่เหมาะสมอาจนำมาซึ่งความเหนื่อยล้าและสมาธิสั้นในระยะสั้นและยังอาจวางรากฐานสำหรับโรคทางระบบประสาทเช่นอัลไซเมอร์หรือเพิ่มความเสี่ยงโรคมะเร็งได้เพื่อปกป้องสมองจากอันตรายเหล่านี้ผู้เชี่ยวชาญจึงแนะนำให้หลีกเลี่ยง5รูปแบบอาหารเช้าที่ได้รับความนิยมอย่างสูง5อาหารเช้าที่ควรหลีกเลี่ยงเพื่อสุขภาพสมอง 1. อาหารประเภทน้ำซุปเข้มข้นและมีไขมันสูงอาหารเช้าประเภทน้ำซุปที่เข้มข้นมักมีปริมาณโซเดียมและไขมันอิ่มตัวเกินเกณฑ์การบริโภคเกลือปริมาณมากตั้งแต่เช้า
จะเพิ่มความเสี่ยงภาวะความดันโลหิตสูงและทำลายหลอดเลือดขนาดเล็กในสมอง ภาวะความดันโลหิตสูงเรื้อรังคือสาเหตุหลักของภาวะสมองเสื่อมจากหลอดเลือดหรือ vascular dementia นอกจากนี้ไขมันอิ่มตัวสูงยังเร่งให้เกิดภาวะหลอดเลือดแข็งตัวขัดขวางการไหลเวียนและออกซิเจนไปเลี้ยงสมอง 2. อาหารทอดที่ชุ่มน้ำมันการปรุงอาหารด้วยน้ำมันท่วมโดยเฉพาะน้ำมันที่ถูกนำมาใช้ซ้ำจะก่อให้เกิดสาร AGEs และสารแอลดีไฮด์ที่เป็นพิษสารประกอบเหล่านี้จะกระตุ้นให้เกิดภาวะการอักเสบของระบบประสาทเรื้อรังซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่โรคความเสื่อมของระบบประสาทเช่นอัลไซเมอร์ 3. คาร์โบไฮเดรตขัดสีสูงอาหารเช้าที่ทำจากคาร์โบไฮเดรตขัดสีเส้นขนมปังขาวหรือเส้นต่างๆมีดัชนีน้ำตาลหรือว่า GI สูงมากการรับประทานอาหาร GI สูงในตอนเช้าจะทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วภาวะดื้อต่ออินซูลินเรื้อรังที่เกิดจากความผันผวนของน้ำตาลในเลือดนี้ถูกเรียกว่าเบาหวานชนิดที่ 3 ของสมองซึ่งเป็นกลไกหลักที่เกี่ยวข้องกับโรคอัลไซเมอร์นำไปสู่อาการอ่อนเพลียและภาวะสมองล้าหรือว่า brain fog 4. เนื้อแปรรูปเช่นไส้กรอกและแฮมถึงแม้อร่อยและสะดวกแต่เป็นภัยคุกคามร้ายแรงเนื่องจากมีสารไนไตรท์สูงซึ่งเมื่อเข้าสู่ร่างกายจะเปลี่ยนเป็นสารไนโตรซามีนซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งร้ายแรงการได้รับสารไนโตรซามีนเรื้อรังมีความเชื่อมโยงกับการกลายพันธุ์ของยีนหรือว่า genotoxicity และเพิ่มความเสี่ยงของโรคมะเร็งในเนื้อเยื่ออ่อนแอรวมถึงเนื้อเยื่อประสาทด้วย 5. ขนมอบและซีเรียลสำเร็จรูปที่มีน้ำตาลสูงขนมอบคุกกี้หรือซีเรียลสำเร็จรูปไม่เพียงแต่มีน้ำตาลขัดสีสูงเท่านั้นแต่ยังอาจมีไขมันทรานส์ซึ่งเป็นสารก่อการอักเสบที่รุนแรงการสัมผัสกับไขมันทรานส์และน้ำตาลสูงเป็นประจำจะกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาการอักเสบต่อเนื่องในสมองซึ่งเร่งกระบวนการเสื่อมของเซลล์ประสาทและทำให้สมองไวต่อโรคทางระบบประสาทที่รุนแรงมากขึ้นวิธีบำรุงสมองให้แข็งแรงเพื่อเป็นการช่วยสมองของคุณเองควรทานที่อาหารเช้าประเภทดังกล่าวด้วยอาหารที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระไขมันที่ดีต่อสุขภาพเช่นโอเมก้า 3 และโปรตีนคุณภาพสูงการปรับเปลี่ยนนี้จะช่วยรักษาความมั่นคงของหลอดเลือดและเซลล์ประสาทซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการป้องกันโรคสมองเสื่อมและชะลอความชราของสมองอย่าเผลอหยิบกลับบ้านของใช้ในโรงแรมที่ห้ามนำกลับแม้จะดูเหมือนของฟรีการได้เข้าพักในโรงแรมถือเป็นความสุขอย่างหนึ่งของการเดินทางห้องพักที่หรูหรากว่าปกติเตียงนอนนุ่มสบายและห้องน้ำที่ดูพิเศษล้วนทำให้หัวใจเราเต้นระรัวไปกับบรรยากาศที่ไม่ใช่ชีวิตประจำวันอย่างไรก็ตามหลายคนอาจเคยสงสัยเมื่อเห็นชุดของใช้ในห้องน้ำว่าแชมพูสวยๆนี้หยิบกลับได้ไหมนะหรือรองเท้าแตะใช้แล้วทิ้งคงได้แต่ผ้าขนหนูนี้ล่ะนี่คือข้อถกเถียงที่มักเป็นประเด็นบนโซเชียลมีเดียเสมอทนายเผยเกณฑ์ตัดสินคือร่วมอยู่ในค่าที่พักหรือไม่คิตามูระชินอิจิทนายความจากสำนักงานกฎหมายมาโกโตะประเทศญี่ปุ่นได้ให้คำแนะนำทางกฎหมายเกี่ยวกับการนำของใช้ในโรงแรมกลับบ้านทนายความกล่าวว่าหลักการสำคัญคือสิ่งของทั้งหมดในห้องพักถือเป็นทรัพย์สินของโรงแรมดังนั้นการนำทรัพย์สินเหล่านี้ออกไปโดยไม่ได้รับอนุญาตอาจเข้าข่ายความผิดฐานลักทรัพย์ได้เหตุผลที่สิ่งของบางอย่างนำกลับได้เนื่องจากของใช้สิ้นเปลือง amenity เช่นแปรงสีฟันหรือแชมพูขวดเล็กถือเป็นการบริการที่รวมอยู่ในค่าที่พักแล้วโดยทั่วไปสามารถแบ่งสิ่งของออกเป็น2 กลุ่มดังนี้สิ่งที่นำกลับได้ถือเป็นบริการที่รวมอยู่ในค่าที่พักแปรงสีฟันหวีมีดโกนแชมพูครีมนวดสบู่แบบซองหรือขวดบรรจุภัณฑ์เดี่ยวรองเท้าแตะใช้แล้วทิ้งซองชาซองกาแฟสำเร็จรูปสิ่งที่ไม่ควรนำกลับถือเป็นทรัพย์สินของโรงแรม
ผ้าเช็ดมือ ผ้าขนหนู ผ้าเช็ดตัว เสื้อคลุมอาบน้ำที่เขียบุหรี่ ถ้วยกาแฟ แก้วไวน์ไดร์เป่า ผม รีโมทโทรทัศน์ ไม้แขวนเสื้อแชมพูขวดใหญ่ แบบติดตั้งถาวร ชนิดกดปั๊ม สิ่งที่สร้างความเข้าใจ ผิดได้ง่ายที่สุดคือ ผ้าขนหนู เนื่องจากเป็นของใช้ที่ซัก และนำกลับมาใช้ซ้ำ หากนำกลับไปอาจเข้าข่ายความผิดฐานลักทรัพย์ หลักการนี้ใช้กับร้านค้าและร้านอาหารได้หรือไม่ แนวคิดที่ว่า เป็นบริการที่รวมอยู่ในค่าใช้จ่าย หรือเป็นทรัพย์สินของร้าน สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับสถานที่อื่นๆ ได้เช่นกัน ตัวอย่างเช่น ถุงพลาสติกเล็กๆ ที่เคาน์เตอร์บรรจุสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ต มีไว้เพื่อป้องกันน้ำเนื้อ หรือปลาหยดใส่ของอื่นๆ ซึ่งถือเป็นบริการลูกค้าสามารถใช้ได้ตามวัตถุประสงค์ แต่หากนำกลับบ้านไปทีละมากๆ ก็อาจถือเป็นการลักทรัพย์ได้ สำหรับผ้าเย็นในร้านอาหาร หากเป็นกระดาษใช้แล้วทิ้งก็ไม่มีปัญหา แต่หากเป็นผ้าขนหนูผืนเล็กที่ร้านเช่ามาจากบริษัทซักรีด นั่นถือเป็นทรัพย์สินของร้านการนำกลับไป จึงอาจเป็นปัญหาได้ แม่เอาเงินยัดปากลูกชายก่อนลงมือสังหารดับคาเตียง เปิดเหตุผลที่ศาลยังสะเทือนใจ ผู้พิพากษายื่นเรื่องให้อภัยโทษ เรื่องราวสะเทือนใจจากกรุงไทเปไต้หวัน เมื่อหญิงชราวัย 80 ปี ตัดสินใจจบชีวิตลูกชายวัย 50 ปี ที่ป่วยเป็นอัมพาตและสมองพิการมาตั้งแต่กำเนิด หลังดูแลมาอย่างยาวนานถึงครึ่งศตวรรษ คดีนี้ศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุก 2 ปี 6 เดือน แต่ด้วยความเห็นใจในชะตากรรม ผู้พิพากษาจึงได้ทำเรื่องเสนอให้ประธานาธิบดีพิจารณาอภัยโทษเป็นกรณีพิเศษ คำพิพากษาที่เปื้อนคราบน้ำตา ซูเหวินเว่ยคณบดีคณะอักษรศาสตร์มหาวิทยาลัยครูแห่งชาติไต้หวันหรือ NTNU ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook เรียกร้องให้สังคมและประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อพิจารณาอภัยโทษตามคำแนะนำของศาลโดยระบุว่าคำพิพากษานี้เปรียบเสมือนหยดน้ำตาอุ่นๆบนตัวบทกฎหมายที่เย็นชาคดีนี้คณะผู้พิพากษาต้องเผชิญกับความลำบากใจอย่างยิ่งในการตัดสินแม้การกระทำจะผิดกฎหมายแต่จำเลยได้โทรแจ้งตำรวจและรอมอบตัวทันทีอีกทั้งไม่มีประวัติอาชญากรรมและญาติทุกคนต่างให้อภัยและเข้าใจถึงความทุกข์ทรมานที่เธอแบกรับมาตลอด 50 ปีศาลจึงตัดสินโทษสถานเบาและเสนอขออภัยโทษเพื่อหาทางออกที่สมเหตุสมผลถูกต้องตามกฎหมายและสอดคล้องกับมนุษยธรรม เบื้องหลังโศกนาฏกรรม ความรักและความสิ้นหวัง ย้อนกลับไปดูที่มาของเหตุการณ์นางหลิวนามสมมุติ อาศัยอยู่กับลูกชายและผู้ดูแลชาวต่างชาติลูกชายของเธอป่วยหนักจากผลข้างเคียงจากวัคซีนตั้งแต่เด็กทำให้เป็นอัมพาตและสมองพิการต้องนอนติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้มานานกว่า50 ปีโดยมีแม่เป็นผู้ดูแลหลักมาตลอดจนกระทั่งสังขารเริ่มโรยราจึงได้จ้างผู้ดูแลมาช่วยจุดแตกหักเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายน 2023 เมื่อนางหลิวติดเชื้อโควิด -19 และต้องแยกกักตัวความเครียดสะสมเริ่มก่อตัวเมื่อเธอกลับบ้านมาพบว่าลูกชายก็ติดเชื้อเช่นกันอาการไข้ขึ้นสูงและความเจ็บปวดของลูกทำให้เธอเกิดความคิดว่าหากเธอเป็นอะไรไปก่อนลูกชายจะกลายเป็นภาระหนักอิ่งของญาติพี่น้องวาระสุดท้ายด้วยอ่างเปาและหยดน้ำตาด้วยความรักและความกังวลนางหลิวตัดสินใจที่จะพาลูกชายเดินทางไกลไปด้วยกันในวันที่ 12 พฤษภาคม 2023 อาศัยจังหวะที่ผู้ดูแลไปทำธุระส่วนตัวเธอเข้าไปในห้องลูกชายล็อกประตูและนำอ่างเปา 10,000 ดอลลาร์ไต้หวันยัดใส่ปากลูกชายเพื่อเป็นการอวยพรให้เขาเดินทางสู่ภพภูมิที่ดีจากนั้นเธอใช้ผ้าปิดปากและจมูกพันทับด้วยเทปกาวจนลูกชายเสียชีวิตก่อนจะนั่งรออยู่อย่างนั้นจนผู้ดูแลมาพบและแจ้งญาติเมื่อตำรวจมาถึงเธอยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาด้วยความจำนนต่อหลักฐานและความรู้สึกผิดชอบชั่วดีบทเรียนสะท้อนสังคมผู้สูงอายุอาจารย์ซูเหวินเว่ยชี้ให้เห็นว่าคดีนี้ไม่ใช่คดีฆาตกรรมทั่วไปแต่มันคือเสียงกรีดร้องที่เงียบงันของครอบครัวที่ต้องแบกรับภาระการดูแลผู้ป่วยติดเตียงยาวนานจนเกินขีดจำกัดของมนุษย์คนหนึ่งเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงความจำเป็นเร่งด่วนที่รัฐต้องสร้างตาข่ายรองรับทางสังคมเพื่อโอบอุ้มผู้ดูแลที่กำลังสิ้นหวังไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมเช่นนี้ซ้ำอีกเปิดภาพอนุชาหน้าตาดีมิติใหม่ฉากวายตามคำพรรณนาลึกซึ้งของอีเหนาในวรรณคดีไม่ใช่แค่บุษบาแต่อีเหนาเคยห้ามใจไม่อยู่กับน้องชายที่หน้าตาเหมือนนางอันเป็นที่รักเจาะลึกคำพรรณนาลึกซึ้งถึงสังคามารตาและ
ศรียตรา อนุชาผู้มีรูปงามที่ทำให้พระเอกของเราต้องหันมาพลอดรัก มิติใหม่ของวรรณคดีที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนท่ามกลางความยิ่งใหญ่และสง่างามของอีเหนาวรรณคดีชิ้นเอกของไทยที่ถูกยกย่องมาอย่างยาวนานกลับมีมิติของความสัมพันธ์ที่ซ่อนเร้นและถูกนำมาตีความใหม่ในสังคมปัจจุบันโดยเฉพาะบทบาทของอนุชาหน้าตาดีที่กลายเป็นชนวนความสับสนในอารมณ์รักของระเด่นมนตรีผู้เจ้าชู้วรรณคดีที่เคยถูกมองว่าเป็นเพียงเรื่องรักสามเศร้าแบบดั้งเดิมกำลังถูกนักวิชาการและผู้อ่านยุคใหม่เจาะลึกในฐานะมิติของความสัมพันธ์ที่หลากหลายและซับซ้อนบทความนี้จะพาทุกท่านไปสำรวจภาพพจน์สุดลึกซึ้งและคำพรรณนานั้นว่าทำไมอีเหนาถึงไม่อาจหักห้ามใจจากอนุชาที่มีใบหน้าละไม้คล้ายหญิงอันเป็นที่รักได้เลยฉากที่มาของประเด็นอีเหนาและอนุชาหน้าตาดีฉากที่เป็นที่กล่าวขวัญถึงอย่างมากคือฉากความสัมพันธ์ระหว่างอีเหนากับอนุชาน้องชายของตัวละครหญิงที่ตนหมายปองซึ่งมีหน้าตาหรือรูปร่างละไม้คล้ายคลึงกับพี่สาวของตนเองอย่างมากตัวละครที่เกี่ยวข้องหลักๆคือสังคามารตาอนุชาของมายารัตน์มีและศรียตราอนุชาของบุษบาสังคามารตาอนุชาของมายารัตน์มีหญิงที่อีเหนารักศรียตราอนุชาของบุษบาคู่ตุนาหงันของอีเหนาในเนื้อเรื่องมีการพรรณนาถึงความหลงใหลของอีเหนาที่เกิดขึ้นจากความคล้ายคลึงกันทางกายภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสังคามารตาที่รูปร่างหน้าตาอ่อนช้อยเหมือนมายารัตน์มีผู้เป็นพี่สาวจนทำให้อีเหนาหักห้ามใจแทบไม่ไหวและมีการบรรยายฉากที่พระองค์อุ้มขึ้นจุมพิษและพลางพลอดกอดจูบรูปไล้โดยสำคัญว่าคือหญิงคนรักนอกจากนี้ในฉากที่อีเหนางอนบุษบาก็ได้ชวนศรียตรามานอนด้วยโดยมีการพรรณนาว่าศรียตรามีรูปร่างหน้าตาคล้ายบุษบาทุกส่วนพิษพักผ่องดังเดือนฉายพิศทรงคล้ายนางโฉมศรีละไม้เหมือนบุษบาทุกสิ่งสรรซึ่งนำไปสู่ฉากเกี้ยวพันและบรรทมหลับไปการตีความจากมุมมองร่วมสมัยประเด็นเหล่านี้ได้กลายมาเป็นหัวข้อสนทนาและวิเคราะห์ในสังคมสมัยใหม่อย่างกว้างขวางโดยเฉพาะในกลุ่มผู้ที่สนใจวรรณคดีและวัฒนธรรมสมัยนิยมการสะท้อนรสนิยมในราชสำนักนักวิชาการบางส่วนตีความว่าบทบาทเหล่านี้อาจสะท้อนถึงรสนิยมและความสัมพันธ์ที่หลากหลายในสังคมชนชั้นสูงหรือราชสำนักสมัยก่อนซึ่งไม่ได้จำกัดอยู่แค่ความสัมพันธ์ชายหญิงเท่านั้นกลไกทางวรรณศิลป์บางความเห็นมองว่าเป็นกลไกทางวรรณศิลป์ที่ใช้เน้นย้ำความเจ้าชู้และไม่รู้จักพอของอีเหนาหรือเพื่อแสดงความร้อนรุ่มในอารมณ์รักที่ไม่สามารถหักห้ามได้เมื่ออยู่ไกลจากนางอันเป็นที่รักบุษบามายารัตน์มีทำให้ต้องหาทางออกด้วยการทดแทนความรู้สึกกับผู้ที่รูปลักษณ์คล้ายคลึงการตีความใหม่ของผู้อ่านผู้บริโภคสื่อในยุคปัจจุบันโดยเฉพาะกลุ่มที่คุ้นเคยกับนิยายยาโอยได้นำฉากเหล่านี้มาตีความใหม่ทำให้วรรณคดีเก่าแก่กลับมามีชีวิตชีวาและถูกพูดถึงอีกครั้งในมุมมองที่เปิดกว้างและทันสมัยข้อคิดที่น่าสนใจการที่ฉากเหล่านี้ถูกยกขึ้นมาถกเถียงและวิเคราะห์อย่างเปิดเผยสะท้อนให้เห็นว่าอีเหนาเป็นวรรณคดีที่มีความลึกซึ้งและมีความยืดหยุ่นในการตีความตามบริบทของสังคมในแต่ละยุคสมัยและเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่บ่งบอกว่าประเด็นความรักและความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนั้นมีการกล่าวถึงในสังคมไทยมาอย่างยาวนานนางบุษยาอีเหนาและศรียตรา